สบายดีมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะวันที่7มื้อนี้นะมื้อนี้สิพาภรรยาไปเที่ยวก็จะมีปีใหม่ลาวเนาะก็จะปีนี้ก็จะเฮ็ดอยู่ Escondido ธรรมดาแต่ละปีผ่านมานี่ก็จะเฮ็ดอยู่San Diego ใกล้ๆเฮานี่เนาะเป็นรายการติดตามเบิ่งนํกันเนาะว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังแดมีหยังแดเนาะมีหยังขายมีหยังกินเนาะมีเพลงเป็นไผมาเล่นดนตรีแบบที่ม่วนๆกันเนาะบนนี้บนเขาเจ้าขายของกินเนาะพอดีมาเบิ่งดูว่ามีของกินในขายบ่ล่ะI don't need a nip for another one. Yeah, that's why you carry another one. เฮ็ดแล้วล่ะวะล่ะ ยังบ่ทันผัวเนาะ ว่า Mine wasn't this full. บายเลยเนาะได้ปีใบอยู่Escondido เนาะได้เป็นปีแรกที่ว่าเขาจะมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะคนลาวปีนี้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดก็จะมีเบียร์การ์เนาะเป็นเบิ่งลาวคนเฮาก็หลายอยู่ที่ว่าคนที่มากินเหล้ากินเบียร์เนาะและมีเบียร์ลาวเอาไปสนใจเนาะปีหน้ามาแวะนะครับบ่ได้มาเชียร์ปีนี้แนะนำตัวเอง Green tea น่ะชื่อเพลงน้อยนี่ก็ได้เนาะแนะนำให้ถูกฮู้จักจักหน่อยกันเว้าหลายสักกะลีวัดจะได้ไปทางนั้น ถ้าเรามีโอกาสเนาะปีหน้าถ้ามาเฮ็ดเป็นเก่าสิได้มาคงแต่มื้อนี้ขอออกจากวัดมานั่นเอาน้ำมนต์พิเศษจังหน่อย ขออนุญาตอาจารย์ออกมา อนุญาตอาจารย์จังหน่อย อาจารย์ได้รางวัล Happy New Year เด้อพี่น้องเด้อวันซื้อน้ำกันผมมีเว้าอย่างไร Happy New Year Happy New Year ซาซา Now you too. Cheers. What do you think of this place then? Good. Awesome. Beer now makes it better. Yes. โอ้ยเก็บให้มันหมดแม่เว้ยเก็บเท่านั้นแม่เก็บให้มันหมดแม่ คิดว่านี่ดูดีเลยก็หลายอยู่เนาะอยู่ดีเนาะอยู่ดีมีแต่คนหลายคนม่วนคนเราเดียวสบายดีนะครับสบายดีสบายดีปีใหม่วันหน้าแพ้ด้วยวันหน้าวงดนตรีแพ้ตามกันอยู่ใน YouTube นะลองไปทำตัวเองด้วยมั้ยโอ้ยว่ามา Inside. โอ้เป็นยังไงสาวเสื้อเหลือง สาวสีเหลืองแก้มเลย เขามาให้เอาเต็มที่สบายดีสบายดีควรนะ
it. And then down here. That's a stop. Yeah. So đấy này. Yeah. 2 for dirty or they don't know what it is. Can you try it? See? So this. Yeah, can it? Dirty, yeah. Take some picture of you too, okay? Go around. Yeah, yeah. Go around. Oh god, this is. ถ้าขอให้ท่านผู้ใหญ่มากก็ภาษาญี่ปุ่นหน่อย Here, we want to right look at you, maybe. So, while they're getting ready, just want to take a moment to thank you all the sponsors for making this event possible. So remember, support my community. You have more of this? That's it? What about? I'm gonna come back and get it later. I don't want to carry it around. Radiologist. Next, we have contestant number 8, Alanis Morissette. Sponsored by the Lao Advocacy of San Diego, LSD AB 1393. นักสาวไม่เล็กระบุแม่ได้แก่นักสาวอลานิสโบไลโอครับผู้ร่วมทำแมนสมาคมลาวอเมริกันคอมเมกซ์เซนเนโกลาว SD AB 1393 Her hobbies include Japanese type of drumming, aerial silk, Polynesian Tahitian dancing, and cooking Lao food and playing the piano. Her career goal is to enter the medical field and pursue a career as a physician assistant. ในเวลาว่างนางวันตีกองชายอีกบควอนผ้าไหมควอนพวกสาวลาวโพลินีเชียนไทฮีเชียนมัดแดงหัวห้างลาวและลิเปียโนจุดเป้าหมายในด้านวิสาหกิจแม่นางแพทย์ทราบโดยเฉพาะนางยักษ์เป็นผู้หลองทั้งหมดข้อตบมือเป็นเกียรติให้ทั้งในแก่นางสาวไม่เล็กระบุแพทย์ผู้ต่อไปในแก่นางสาวไม่เล็กระบุเก่านางสาวมินิโกทูซี Contestant number 9 is Monica Leslie Lucy, sponsored by Precision Dental. ผู้ประทับเป็นโอกาสนั้นว่าหัวแก้ว Precision Dental ในเวลาว่างนางวันแดงมูไปลองลิ้นเสื้อคลุมนุ่งการเห็นตามแฟชั่นและไปลองลิ้นหันข้างเกินพวกเก่าแก่จุดเป้าหมายอาชีพของนางตอนนี้มันต้องได้ทำปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยในหลายประเทศเรียนกับสังคมอาเซียนแค่นี้โดยเฉพาะบุคคลที่มีโรคจิตก็ตบมือเป็นเกียรติให้แข่งขันให้แก่นางสาวไม่เล็กตำรวจเรา Her hobbies include painting, shopping, fashion, and boutiques. Her career goal is to graduate with a BS and work with Southeast Asian communities who have mental illness symptoms. Please give it up for contestant number 9. Can I ask the girls to take 3 steps forward, please? ในเวลานี้คณะก็สื่อทานผู้มีเกียรติทุกท่านคณะที่อยากได้ซื้อดอกไม้หรือว่าพวงมาลัยที่มามอบให้แก่นักสาวและเต้านางในเวลานี้ก็เขาสื่อกันแล้วนี่เป็นรอบที่สองที่จะคัดเลือกว่าผู้ใดหนึ่งในเต้านางนี้จะเป็นนางงาม
ก็แจกประชาชน So this is our second round for Miss Popularity. If you guys have recently bought flowers and you want to give it to your favorite contestant, please come to the stage and these beautiful girls will help you lay each contestant. And we want to remind you that flowers are on sale for you to engage and participate in the back. Each costs about $10, $20, and $50. And there are points assigned to those dollar values. So the more points, the more flowers, the better the chances of a contestant winning Miss Popularity. ก็กำเนิดเราไงมีเราอะไรเนาะในการเช่นเดียวกันข้อสื่อทางผู้มีเกียรติทุกทางในคณะที่อย่างได้คนอะไรซื้อเข้าไปหรือว่าของอะไรต่างๆแล้วก็เสื่อมมามอบให้นักทราบถึงแล้วนาย I see lots of flowers out there. Don't be shy. Please come on up and give your flowers to each of the contestants. อีกแห่งหนึ่งเลยนะท่านที่มีกระสอบรับไว้หรือว่าความอะไรที่จะมามอบให้ดอกนาชาติแต่ก็มาในวันนี้ก็เสร็จแล้วนะเราคณะกรรมการจะได้มอบให้ตามกฎหมายบางข้อทางผู้มีเกียรติที่เหลือจะมอง Once again, please help support this great cause for those that. ไม่น้องไม่น้องไม่ Just little baby. Well, today we just got done with the Lao New Year up at Escondido. So today my son's doing well over there, so we decided to stop by at the seafood place here. So it's called Swim here. Take a look at the food. So today, right now we got a dozen of oyster, sweet potato, and calamari. And we also have the house special that's coming, so that's the fall. Ready? เนาะมาพบกันอีกแล้ววันนี้คือนี่ลูกชายพามากินอาหารทะเลเนาะมื้อนี้เฮามีหยังล่ะนี่อันนี้แม่นออยสเตอร์ตัวนี้มันตัวน้อยแต่มันสดสิกินให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังไดเนาะเฮาต้องกินแบบเอาหัวสราเด้นี่ใส่ได้เลยเขาไม่กล้าก็จะกินเนาะเบิ่งนี่หวานดีมันจะออกสมๆนิดนึงหัวสราเด้แต่ว่าแซ่บไม่กล้าเขากินแล้วมาได้เอานี่เหล้านี่เขาจะห้องคินทักกี้มิลนะแล้วคนสุราจะหัวมอสโกมิลแต่ยังนี้เขาจะเสิร์ฟคินทักกี้มิลเขาจะใส่เบอร์เบนมาจากคินทักกี้มาผสมกับน้ำจินเจอร์เรลนะแซ่บหลายอันนี้มันกุ้งทอดเนาะก็จะเอาเบคอนราดกุ้งทอดกับเบคอนราดนะแต่ว่ามีน้ำจิ้มจ้ำเป็นชีสนะสิให้เบิ่งเนาะเป็นยังไงเนาะเอาไปกันเนาะว่ากุ้งนี่จะแซ่บขนาดกุ้งนี่เนาะใหญ่ขนาดไหนเนาะเมื่อกี้จนบังหน้าเลยเบิ่งเนาะแต่ว่าอยู่นี่เนาะแต่ว่าเขาจ้ำน้ำจิ้มของเจ้ามันเป็นชีสเนาะเป็นแบบนี้เนาะยาสกินได้บ่เข้มหวานพอดีเลยโอ้แซ่บกรอบเบคอนมันกรอบเนาะหมู3ชั้นกรอบ
แนะนำหมดครับถ้าเอาผัดมาตรงไปชิมมีข้าวสาลีมีหอยมีกุ้งเนาะว้าวอันนี้เนาะของกินก็จะของแค่กินฟูดso you got mussel corn shrimp yeah it's also good so how's your dinner Good, I'm stuffed. good I'm full. It was good what do you food. think of the sauce It's special. Our sauce is good, right? Our Special. sauce is always good. Right? Look, this is how good it is. Right? And look, We ate it all. Yes. So calamari is gone. Sweet potato gone. Sausage. This is kielbasa with the house sauce. Really good. Oyster on a half shell, gone. Look at this. So, this is quite a bit. You can see that we still have some left here. So this is gonna be in doggy bag. Right? So,แซ่บของกินอาหารวันนี้แซ่บไป แซ่บไร ลองจะมาได้ไหมแซ่บจะมากันได้วันนี้เลย ฮะ ลองกันได้วันนี้ มีลาบคนกินหมดเลยทุกอย่าง แมนบอกอันนั้นคือจะลายคนโบ คือเก็บหมดเลย แซ่บลายมือตาเป็นมือขึ้นคือลายโอเค